จะนอนที่นี่1 คืนนะครับก็ได้ที่พักแล้วนะครับอันนี้ก็ออกมาหาข้าวกินครับโอ้ยหิวมากคืนนี้พักที่ The Tree Sleep นะครับกำลังจะไปเดินหาของกินที่ตลาดนัด ไม่เอาเป็นตลาดตอนเย็นนะครับหลังสารการตลาดกลางเจอกันที่นู่นในการปั้นไก่ใส่ห่อใส่จานครับนะแป๊บนึงนะครับไหมเอาลูกตาลและมะพร้าวนี่เขาแบบ20 ค่ะมันมีบุ้งครับบุ้งปลาได้เลย
เขื่อนตะถอยที่ตรังทีนี้ครับผมที่จังหวัดตราดครับตอนนี้แล้วก็นอนที่นี่1 คืนครับพรุ่งนี้เราจะตื่นในเช้าไปกินติ่มซำแล้วก็จะเดินทางที่พัทลุงนะครับก็ไปหาเที่ยวที่นู่นต่อครับสำหรับคืนนี้ก็ได้เวลากินแล้วครับบายสวัสดีเช้าของวันอาทิตย์นะครับที่เมืองตรังนะครับก็เมื่อคืนเราพักที่ The Tree Sleep นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินทางไป